สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะก็จะมาไขข้อข้องใจนะซัมซุงเนี่ยคือซัมซุง Galaxy แกนแพมนะเขาบอกว่า Samsung Galaxy S6 แค่บอกว่า Cheese หรือ Capture Smile ก็สามารถเห็นไหมบอกแล้วว่า Samsung Galaxy ที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยก็ทำได้นะ Samsung Galaxy Galaxy แกนแพม Galaxy Y Galaxy J อะไรประมาณนี้นะแปลว่ามันทำได้นะแบบทุกคนไม่เชื่อเราเลยเวลาเราบอกอะเราจะสาธิตให้ดูนะรอฟัง Capture เห็นไหมทำได้นะดูต่อไปคำว่าอะไรดี Smile มา Smile เห็นไหมก็ทำได้เหมือนกันน่ะแต่ไปทำเสียงอะไรดีอะไรนะชีสใช่ไหมพูดแล้วทำได้เห็นไหมแค่บอกว่าพูดชีสก็ไอ้นั่นแล้วช็อตก็ได้นะช็อตไม่มาแบกอีกแล้วช็อตไม่ช่างมันเถอะไปแหละบ๊ายบาย